บทเรียนนี้จะกล่าวถึงการเขียนรายงานข้อมูลทางสถิติ การเขียนบรรยายกราฟ แผนภาพ และรูปภาพในงานวิจัยค่ะคำนามที่มักพบในการอธิบายข้อมูลทางสถิติได้แก่ data คือข้อมูลที่ใช้ในงานวิจัย เป็นคำนามที่อยู่ในรูปพหูพจน์ ดังนั้นเราห้ามเติม s ส่วน datum เป็นคำเอกพจน์ของ data facts คือข้อมูลความจริง figures คือจำนวนหรือตัวเลขและถ้าอยู่ในบริบทตัวเลขมักจะเป็นพหูพจน์และต้องเติม s ค่ะมีสำนวนคือ facts and figures ซึ่งแปลว่าข้อมูลที่ถูกต้องและมีความละเอียด evidence คือหลักฐานมักอยู่ในรูปของ uncountable noun ดังนั้นจึงเติม s ไม่ได้และเมื่อจะต้องนับจะใช้ว่า a piece of evidence หรือ a body of evidence diagrams คือแผนภาพที่มีลายเส้นรูปแบบต่างๆ graph เส้นกราฟภาพกราฟ table column row คือตารางที่ประกอบด้วยข้อมูลที่อยู่ในแนวตั้งและแนวนอน vertical axis คือแกนตั้งหรือเส้นแนวตั้ง horizontal axis คือแกนนอนหรือเส้นแนวนอน charts bar chart flow chart histogram pie chart chart หรือแผนภูมิอาจประกอบด้วยแผนภูมิแท่ง flow chart คือแผนภาพที่แสดงลำดับขั้นตอน histogram เป็นกราฟที่มีการแสดงแจกแจงความถี่และ pie chart คือแผนภูมิวงกลม distribution คือการกระจายตัวเช่นใน probability distribution การกระจายของความน่าจะเป็นหรือ sampling distribution การกระจายตัวของค่าตัวอย่าง proportion คือสัดส่วนที่ใช้ในการแสดงความสัมพันธ์อาจจะมีรูปประโยคคือ proportion of something to something หรือจะใช้เป็น something in proportion to something ratio คืออัตราส่วน trend คือแนวโน้ม volume คือปริมาณค่ะคำกริยาที่ใช้ในการรายงานและการจัดการกับข้อมูลทางสถิติมีดังนี้คำนามทางสถิติสามารถตามด้วยคำกริยารายงานเหล่านี้ค่ะ demonstrate examine explain give illustrate indicate investigate point to present prove provide reflect report review show suggest support และ tell ส่วนคำกริยาต่อไปนี้จะเป็นการอธิบายว่าเราทำอะไรกับข้อมูลทางสถิติ analyze collect compile falsify gather interpret issue obtain organize และ tabulate คำคุณศัพท์ที่ใช้อธิบายข้อมูลทางสถิติได้แก่ accurate clear comprehensive distorted empirical false illuminating interesting little known relevant reliable significant striking undeniable valid vital และ vivid คำกริยาที่ใช้บรรยายการเปลี่ยนแปลงในแนวขึ้นได้แก่ accumulate accrue climb escalate grow increase maximize rise rocket soar และ surge
และคำกริยาที่ใช้บรรยายการเปลี่ยนแปลงในแนวลงได้แก่ abate decline decrease drop fall plummet plunge minimize reduce และ subside และสองคำสุดท้ายที่ครูวางไว้ล่างสุดของตารางภาพก็คือ fluctuate ที่แปลว่าขึ้นลงและ level off คือค่อนข้างคงที่ไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงมากคำวิเศษต่อไปนี้จะใช้อธิบายคำกริยาที่แสดงการเปลี่ยนแปลงทั้งในแนวขึ้นและในแนวลงโดยจะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นเร็วหรือช้าถ้าเกิดขึ้นช้าได้แก่ gradually little by little slightly slowly steadily และ step by step ถ้าเกิดขึ้นเร็วจะใช้ dramatically hastily quickly momentarily noticeably rapidly sharply significantly speedily suddenly swiftly และ widely ตัวอย่างของประโยคที่เกี่ยวข้องกับการให้ข้อมูลทางสถิติข้อที่ 1 The facts and figures provide sufficient information for the students to make a quick decision. Facts and figures คือข้อมูลที่ถูกต้องและมีความละเอียดตามด้วยคำกริยาให้หรือ provide ไม่เติม s เพราะ facts and figures เป็นพหูพจน์กรรมของประโยคก็คือ sufficient information ข้อมูลที่เพียงพอสำหรับใครสำหรับผู้เรียนที่จะใช้ในการตัดสินใจมาดูข้อ 2 ค่ะ There were slight fluctuation in the number of foreign visitors in the last quarter of the fiscal year. Slight fluctuation คือการผันผวนเล็กน้อยในช่วง3 เดือนสุดท้ายข้อนี้ครูนำคำคุณศัพท์หรือ adjective slight มาขยายคำนามทางสถิติที่แสดงการผันผวนนั่นก็คือ fluctuations fluctuation ในเรื่องใดเรื่องจำนวนของนักท่องเที่ยวในไตรมาสสุดท้ายของปีประโยคนี้เรายังสามารถปรับโครงสร้างและนำคำวิเศษหรือ adverb มาขยายคำกริยาได้นะคะดูประโยคในวงเล็บเลย In the last quarter of the fiscal year the number of foreign visitors fluctuate slightly ข้อ 3 The graph illustrates that the research investment in the first quarter of the year 2020 has decreased noticeably คำกริยาที่ใช้อธิบายกราฟในข้อนี้ก็คือ illustrates และมีการบอกแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงในการลงทุนของการวิจัยที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดโดยใช้ adverb ขยาย verb has decreased noticeably ประโยคที่ 4 ค่ะ Overall, the figures suggest that the infectious patient increases will continue in the United States of America, but not in China, where the disease had first initiated. Overall เป็น transitional signal ที่แสดงภาพสรุปโดยรวมของเรื่องที่กล่าวมาก่อนหน้านี้มักจะใช้เริ่มต้นประโยคในย่อหน้าสุดท้ายประโยคนี้พูดถึงตัวเลข the figures ตัวเลขอะไรตัวเลขจำนวนที่เพิ่มขึ้นของผู้ติดเชื้อและยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาไม่ใช่ในประเทศจีนที่เป็นประเทศแรกที่มีการติดเชื้อมาดูนะคะคำกริยาของ the figures คือ suggested ซึ่งเป็นคำกริยาแท้ของประโยคต้องตามด้วย that บวกด้วยวลีที่เป็นกรรมสังเกตด้วยนะคะว่าครูขีดเส้นใต้ increases เพราะต้องการจะบอกว่าคำนี้เป็นคำนามค่ะไม่ใช่คำกริยาและเรามีกริยาของวลีเสริมนี้อยู่แล้วก็คือ will continue อ่านทวนดูนะคะดูว่าเรานำคำกริยาคำ adjective มาใช้กันอย่างไรบ้างในการอธิบายข้อมูลทางสถิติค่ะ